หมูยอชิวาว่าพิการที่มีเพียง2 ขาหลังมีคนเข้าไปชมและให้กำลังใจเบื้องหลังชีวิตของหมูยอไม่ธรรมดาย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีก่อนเจ้าหมูยอเคยโดนรถไฟจนเสียขาหน้าแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือไว้ทันเจ้าของคือคุณมณีรัตน์เผยว่าหมอรักษาให้ฟรีและแม้ตอนแรกหมูยอจะมีอาการหวาดระแวงแต่เมื่อเวลาผ่านไปหมูยอปรับตัวได้และใช้ชีวิตอย่างร่าเริง